นตกแดดออกเคยเห็นบ่วันนี้4 โมงเวลาเก่าถ้าว่าฝนตกแดดออกอย่าคักประเทศไทยฝนตกแดดออกค่ะถ้าบ่ฝนตกแดดออกเจ้าจะจื้อนี่ก็บรรยากาศฝนมาฝากคือเก่าแต่ว่าฝนตกแดดออกพี่น้องเวลาเก่าละ4 โมงแรงจะเป็นเวลาที่ฝนที่ตกบรรยากาศฝนเก่าละพี่น้องทำมามันก็ตกโหลดตกใส่พักชุ่มฉ่ำเป็นนายเลยมันเก่าต้องไปใส่อะไรไปฝนขึ้นนำมาฝากคลิปนี้ฝนแล้วพี่น้องฝนพี่น้องเบิ่งฝนน้ำกันพาบรรยายไปเลยได้พี่น้องชวนพักหน่อยๆ901มันบ่พี่น้องฝนตกฝนตกลิ้นโอ้ยฝนตกแดดออกพี่น้องบ่เห็นบ่ดังบ่บัดนี้พี่น้องฝนตกแต่แดดออก